จำแม่ได้ไหมดูคนหายไป3 เดือนว้ายกลับมาแล้วหนูกลับมาแล้วขอบคุณคุณยายและลูกชายนะคะที่จับหนูไว้ได้หนูโดนจับได้ที่บ้านคำกิ้งใช่ไหมคุณยายเพิ่งกลับมาจากเยอรมันกับลูกชายที่เป็นลูกครึ่งลูกชายก็น่ารักมากเลยเอ็นดูหนูด้วยป้อนข้าวหนูอย่าหายไปอีกนะ